17 ธาตุลึกลับที่มีชื่อแปลกๆเช่นนีโอดิเมียมเพราซิโอดิเมียมและไดสโพเซียมอาจฟังดูเป็นเพียงสูตรเคมีแต่ว่าพวกมันกำลังกลายเป็นชนวนสู่สนามรบที่รุนแรงที่สุดในศตวรรษที่ 21 โลกกำลังแย่งชิงทรัพยากรเหล่านี้แม้จะไม่ได้ใช้กระสุนแต่หลายชุมชนกำลังเผชิญกับสิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลายและมีเด็กที่ต้องทำงานหลายชั่วโมงในเหมืองที่อับอากาศในขณะที่อีกฝากหนึ่งของโลกเรามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและรถยนต์ไฟฟ้าที่ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและประเทศไทยก็กำลังจะเข้าไปมีส่วนร่วมในสนามรบครั้งนี้เช่นกันเพราะเรามีขุมทรัพย์อันมีค่าอยู่ใต้ผืนดินติดตามได้ในคลิปนี้จุดยืนประเทศไทยแร่เอิร์ธโอกาสหรือหายนะสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับปัจจุบันโลกกำลังเรียกธาตุทั้ง 17 ชนิดนี้ว่าแร่เอิร์ธแต่ชื่อนี้อาจทำให้เข้าใจผิดเพราะมันไม่ได้หายากในแง่ของปริมาณที่จริงแร่เอิร์ธกระจายอยู่ทั่วโลกแต่สิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นสินค้าหายากคือความยากในการแยกให้บริสุทธิ์และการแปรรูปกระบวนการนี้ต้องใช้วิทยาศาสตร์เวลาและส่วนใหญ่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม17 ธาตุในกลุ่มนี้มีคุณสมบัติพิเศษที่ไม่มีสารอื่นทดแทนได้ทั้งแม่เหล็กแรงสูงความสามารถในการเรืองแสงการนำไฟฟ้าที่เหนือชั้นและเป็นสารตัวเก็บประจุไฟฟ้าในสมาร์ทโฟนนีโอดิเมียมทำให้แม่เหล็กในลำโพงทำงานเทอร์เบียมทำให้จอภาพ OLED ส่องแสงสดใสดิสโปรเซียมทำให้เลนส์กล้องซูมได้คมชัดและยูโรเพียมทำให้ไฟ LED เปล่งแสงธาตุทั้ง 17 ชนิดนี้อยู่ในทุกที่ตั้งแต่กังหันลมพลังงานสะอาดไปจนถึงระบบนำวิถีขีปนาวุธระบบเรดาร์ทหารตลอดจนเครื่องปรับอากาศตู้เย็นและโทรทัศน์ความต้องการธาตุเหล่านี้พุ่งสูงขึ้นอย่างมากปี 2022 ทั่วโลกมีการใช้ถึง 28,000 ตันโดยเหตุผลนั้นชัดเจนทุกคนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าทุกประเทศสร้างกังหันลมเทคโนโลยี 5G และ 6G ซึ่งล้วนต้องการแร่เอิร์ธมากกว่าที่เคยเป็นมาผู้นำของโลกคือประเทศจีนด้วยการผลิต 240,000 ตันคิดเป็น 70% ของโลกอันดับ 2 คือสหรัฐอเมริกา 45,000 ตันอันดับ 3 อย่างไม่เป็นทางการคือเมียนมา 38,000 ตันอันดับ 4 ออสเตรเลีย 13,000 ตันและอันดับ 5 ประเทศไทย 13,000 ตันซึ่งปีก่อนหน้านั้นไทยผลิตเพียง 5,000 ตันถือว่าเพิ่มขึ้น 260% ในปีเดียวแต่จีนไม่เพียงแค่ขุดได้เยอะพวกเขายังครอบงำทั้งห่วงโซ่อุปทานโดยแปรรูปแร่เอิร์ธ 85-90% ทั่วโลกและควบคุมเทคโนโลยีเกือบ 100% ประเทศอื่นขุดแร่จากผืนดินตัวเองแต่ต้องส่งไปจีนเพื่อแปรรูปและรับคืนมาในราคาที่จีนกำหนดได้การเดินทางสู่การครอบงำนี้เริ่มตั้งแต่ปี 1992 เมื่อเติ้งเสี่ยวผิงผู้นำจีนกล่าวว่าตะวันออกกลางมีน้ำมันจีนมีแร่เอิร์ธจีนจึงเริ่มลงทุนระยะยาว 30 ปีลดต้นทุนด้วยแรงงานราคาถูกผ่อนคลายกฎหมายสิ่งแวดล้อมและทุบราคาจนเหมืองแร่เอิร์ธชื่อดังของสหรัฐอย่าง Mountain Pass ต้องปิดตัวลงในปี 2002 จีนยังใช้การผูกขาดนี้เป็นอาวุธปี 2010 เมื่อญี่ปุ่นกับจีนมีข้อพิพาทเรื่องเกาะเซนกากุจีนได้ตอบโต้โดยการลดการส่งออกแร่เอิร์ธให้กับญี่ปุ่นในเวลาเพียง 90 วันโรงงานในญี่ปุ่นเริ่มชะงักเมื่อเดือนตุลาคมปี 2025 จีนออกมาตรการควบคุมที่เด็ดขาดห้ามการส่งออกผลิตภัณฑ์ที่มีแร่เอิร์ธมากกว่า 0.1% และห้ามพลเมืองหรือบริษัทจีนให้บริการขุดแปรรูปหรือผลิตในต่างประเทศโดยไม่มีใบอนุญาตกลายเป็นว่าเกือบทั่วโลกจะไม่สามารถทำอะไรกับแร่เอิร์ธได้หากจีนไม่ยินยอมผลกระทบนี้รุนแรงจนโกลแมนแชกเตือนว่าถ้าจีนหยุดส่งออกจะกระทบไปทั่วโลกและทำให้เกิดการสูญเสียผลผลิตทางเศรษฐกิจสูงถึง 150,000 ล้านดอลลาร์หรือเทียบเท่ากับ 0.1 ถึง 0.15% ของ GDP โลกไทยผลิตแร่เอิร์ธในปริมาณใกล้เคียงกับออสเตรเลีย
โดยเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งถึงกว่า 260% ในปี 2024 คือราว 13,000 ตัน อย่างไรก็ตามการผลิตส่วนใหญ่นี้มาจากการแปรรูปแร่แรร์เอิร์ธที่นำเข้าแร่จากต่างประเทศมาผลิตเป็นแม่เหล็กถาวรสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแร่แรร์เอิร์ธดิบที่ใช้ส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศเนื่องจากไทยยังไม่มีเหมืองแร่แรร์เอิร์ธขนาดใหญ่เชิงพาณิชย์ที่ส่งออกแร่ดิบอย่างไรก็ตามความอุดมสมบูรณ์ของแร่แรร์เอิร์ธในไทยนั้นมีการกระจายตัวจากเหนือจรดใต้ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายน่านลำปางมีแร่แรร์เอิร์ธตกค้างปะปนในแร่อื่นๆปริมาณไม่มากนักภาคตะวันตกกาญจนบุรีบริเวณทองผาภูมิมีข้อแนะนำให้บริษัทไลนัสแรร์เอิร์ธจากออสเตรเลียเข้ามาสำรวจเพราะแหล่งโมนาไซต์ที่นี่อาจมีแร่แรร์เอิร์ธแบบเบาอย่างนีโอดิเมียมอยู่สูงภาคใต้ระนองพังงาสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชคือแหล่งศักยภาพสูงสุดเพราะมีแร่โมนาไซต์และซีโนไทป์ที่มีแร่แรร์เอิร์ธปะปนอยู่มากซึ่งหมายความว่าในภาพรวมไทยมีแร่แรร์เอิร์ธปะปนอยู่ทั่วประเทศเพียงแต่ยังไม่ได้ถูกสกัดออกมาอย่างเป็นระบบปี 2025 ไทยกับสหรัฐอเมริกาลงนามบันทึกข้อตกลง MOU เกี่ยวกับแร่แรร์เอิร์ธครอบคลุมการสำรวจและพัฒนาแหล่งแร่ถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปลงทุนสร้างโรงงานในไทยและพัฒนาห่วงโซ่อุปทานโดยเฉพาะการสร้างโรงงานในนครราชสีมาเพื่อผลิตแม่เหล็กถาวรสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเหตุผลคือสหรัฐต้องการห่วงโซ่อุปทานที่ไม่ขึ้นอยู่กับจีนและเห็นว่าไทยเป็นศูนย์กลางที่เหมาะสมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โอกาสคือไทยจะได้เทคโนโลยีการลงทุนและการพัฒนาอุตสาหกรรมมูลค่าสูงสร้างงานและรายได้แต่ความเสี่ยงคือผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่จะตามมาทั้งน้ำปนเปื้อนโลหะหนักดินปนเปื้อนกากแร่และสารกัมมันตรังสีและมลพิษทางอากาศไทยยังไม่มีกฎหมายเฉพาะที่ควบคุมแร่แรร์เอิร์ธอย่างเข้มงวดขาดมาตรฐานแบบยุโรปหรือสหรัฐที่กำหนดที่มาของแร่หรือคาร์บอนฟุตปรินท์ความโปร่งใสในการอนุญาตยังเป็นคำถามและคำถามสุดท้ายคือไทยจะถูกดึงเข้าสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐหรือไม่เหมืองบายันโอโบในมองโกเลียในเป็นเหมืองแร่แรร์เอิร์ธที่ใหญ่ที่สุดในโลกการผลิตแร่แรร์เอิร์ธ1ตันทำให้เกิดฝุ่น13กิโลกรัมก๊าซเสีย 9,600 ถึง 12,000 ลูกบาศก์เมตรน้ำเสีย75ลูกบาศก์เมตรและกากแร่กัมมันตรังสี1ตันทั้งหมดนี้ถูกปล่อยไปยังแม่น้ำเหลืองที่คนจีน200ล้านคนใช้ดื่มกินทุกวันนี้แม่น้ำเหลืองเต็มไปด้วยสารหนูฟลูออไรด์และโลหะหนักประชาชนบริเวณนั้นป่วยด้วยอาการต่างๆโดยรัฐบาลจีนยอมรับว่าการขุดแร่แรร์เอิร์ธสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อสิ่งแวดล้อมและชีวิตประชาชนเมียนมาก็เช่นกันพื้นที่ขุดขยายตัว 194% มีการตัดไม้ทำลายป่าน้ำเป็นพิษเกษตรกรปลูกพืชไม่ได้และคนท้องถิ่นกลายเป็นแรงงานทาสแต่ที่โหดร้ายที่สุดอาจจะอยู่ที่แอฟริกาสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกผลิตโคบอลต์ 70% ของโลกแต่ในเหมืองมีเด็กทำงานถึง 40,000 คนบางคนอายุเพียง 6-7 ปีใช้มือเปล่าขุดแร่ได้ค่าจ้างน้อยกว่า$2ต่อวันทำงานในสิ่งแวดล้อมที่ปนเปื้อนโดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันหญิงตั้งครรภ์ในเหมืองมีอัตราการแท้งบุตรสูงกว่าปกติปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งหมดนี้ซ่อนอยู่ในต้นทุนของสมาร์ทโฟนและรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนเชื่อว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังพยายามค้นหาทางออกปัจจุบันการรีไซเคิลแร่แรร์เอิร์ธทำได้ยากมากเพียง 2% เท่านั้นแต่เทคโนโลยีใหม่คือวิธี Flat Joule Heating ที่ใช้ความร้อน 3,000 องศาเซลเซียสในวินาทีเดียวอาจช่วยกู้คืนแร่แรร์เอิร์ธจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้และนอกจากนี้นักวิจัยยังค้นหาวัสดุทางเลือกเช่นเททาเทรไนท์โลหะผสมเหล็กนิกเกิลที่พบว่าสามารถผลิตได้ในเวลาเพียงวินาทีเดียวหากเติมฟอสฟอรัสซึ่งอาจลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมได้ถึง 95%ด้วยพลังของปัญญาประดิษฐ์นักวิจัยสร้างฐานข้อมูลวัสดุและพบสารประกอบใหม่ 25 ชนิดที่มีคุณสมบัติแม่เหล็กแม้ในอุณหภูมิสูงนั่นหมายความว่าอนาคตอาจไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการขุดแร่ใหม่ทั้งหมดแต่สามารถรีไซเคิลและใช้วัสดุทางเลือกเพื่อลดการขุดลง 30-40% ได้แต่ทั้งหมดนี้ยังอยู่ในช่วงวิจัยสถานการณ์ปัจจุบันคล้ายสงครามเย็นจีนควบคุมการส่งออกและใช้เป็นเครื่องมือการเมืองสหรัฐตอบโต้ด้วยนโยบายผ่อนคลายกฎระเบียบสิ่งแวดล้อมเพื่อเร่งการขุดในประเทศ
และลงทุน $8,500 ล้านร่วมกับออสเตรเลียเพื่อสร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่ที่ไม่ขึ้นกับจีนแต่การสร้างโรงงานแปรรูป1แห่งใช้เวลา 3-5 ปีและมีต้นทุนสูงสหภาพยุโรปออกกฎหมาย Critical Raw Material Act โดยตั้งเป้าแปรรูปแร่ 40% ภายในยุโรปภายในปี 2030 แต่พวกเขากำลังเริ่มต้นจากศูนย์ความท้าทายคือจีนยังครอบงำตลาดกว่า 90% การสร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 10 ปี ขณะที่อุตสาหกรรมต่างๆต้องการแร่เอิร์ธในตอนนี้นั่นคือเหตุผลที่ทุกประเทศยังต้องซื้อจากจีนส่วนไทยยืนอยู่ระหว่าง2ขั้วจีนคือพันธมิตรการค้าที่สำคัญขณะที่สหรัฐคือพันธมิตรด้านความมั่นคงดูเหมือนว่าคำตอบที่บ้านเราคงต้องเร่งทำในตอนนี้คือการร่างกฎหมายเฉพาะว่าด้วยแร่เอิร์ธที่บังคับใช้ได้จริงและที่สำคัญคือต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเพราะตัวอย่างก็มีให้เห็นชัดเจนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นในมองโกเลียเมียนมาหรือในแอฟริกานั่นเองครับ